Sawadee krap. สวัสดีค่ะ Yeah, unluckily I can't preach in Thai yet. Hopefully one day, but that's for the future. Let's start with reading Psalm 24 this afternoon. Just read in Thai, please. พระธรรมสดุดีนะคะบทที่24ค่ะโลกกับสรรพสิ่งในโลกเป็นของพระยาเวห์ทั้งพิภพและบรรดาผู้ที่อยู่ในพิภพนั้นเพราะพระองค์เองทรงตั้งแผ่นดินไว้บนมหาสมุทรและทรงสถาปนามันไว้เหนือน้ำลึกผู้ใดจะขึ้นไปบนภูเขาของพระยาเวห์และผู้ใดจะยืนอยู่ในสถานนมัสการของพระองค์คือผู้ที่มีมือสะอาดและใจบริสุทธิ์ผู้ที่ไม่ได้มีจิตใจยกย่องสิ่งเท็จและไม่ได้สาบานอย่างหลอกลวงเขาจะรับพระพรจากพระยาเวห์และรับความยุติธรรมจากพระเจ้าแห่งความรอดของเขาอย่างนี้แหละเป็นพวกที่เสาะหาพระองค์พวกที่แสวงหาหน้าของท่านนะยาโคบเอ๋ยเสลาประตูเมืองเอ๋ยจงยกหัวของเจ้าขึ้นบานประตูนิรันดร์เอ๋ยจงยกขึ้นเถิดเพื่อกษัตริย์ผู้ทรงพระสิริจะได้เสด็จเข้ามากษัตริย์ผู้ทรงพระสิรินั้นคือผู้ใดคือพระยาเวห์ผู้ทรงเข้มแข็งและทรงอานุภาพพระยาเวห์ผู้ทรงอานุภาพในสงครามประตูเมืองเอ๋ยจงยกหัวของเจ้าขึ้นบานประตูนิรันดร์เอ๋ยจงยกขึ้นเถิดเพื่อกษัตริย์ผู้ทรงพระสิริจะได้เสด็จเข้ามากษัตริย์ผู้ทรงพระสิรินั้นคือผู้ใดคือพระยาเวห์จอมทัพพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ทรงพระสิริเสลา For once, it's a very easy psalm in the sense it's divided in 3 parts. ก็พระธรรมตอนนี้ได้แบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันค่ะ See, it seems 3, so it's easier to remember. ก็มันจะง่ายมากที่จะช่วยให้เราสามารถจดจำได้ In the first part, it speaks of creation, God as the creator. ก็ส่วนแรกนั้นก็พูดถึงพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระผู้สร้าง In the second part, it speaks about who can come into his presence. ก็ส่วนที่2ก็จะบอกว่าผู้ใดที่สามารถที่จะเข้ามาอยู่ต่อเบื้องพระพักของพระเจ้าได้ And in the third part, it speaks again about the King of Glory. ก็ในส่วนที่3ก็พูดถึงพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระสิริ So let's start with the first part. ก็ให้เราเริ่มด้วยกันที่ส่วนที่1ค่ะ Psalm 24 verses 1 to 2. Just read. ก็ในข้อที่1ถึงข้อที่2โลกกับสรรพสิ่งในโลกเป็นของพระยาเวห์ทั้งพิภพกับบรรดาผู้ที่อยู่ในพิภพนั้นเพราะพระองค์ทรงตั้งแผ่นดินไว้บนมหาสมุทรและทรงสถาปนามันไว้เหนือน้ำลึก Here we can see David as saying that everything that the earth is the Lord's and the fullness thereof and everybody living on this planet. It's very long. Sorry. Can you David the psalmist writes that everything is God's. ก็กษัตริย์เดวิดก็เขียนในพระธรรมสดุดีว่าทุกสิ่งนั้นเป็นของพระเจ้า Not just only everything but everybody as well. ก็ไม่ใช่แค่ทุกสรรพสิ่งเท่านั้นแต่ว่าทุกๆคนนั้นเป็นของพระองค์ He is the one that founded everything, the one that created. พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทรงริเริ่มและเป็นผู้ที่สร้างทุกๆสิ่งขึ้นมา So this is the foundation that is lying down for the psalm. การนี้เป็นพื้นฐานของสดุดีในบทนี้ It starts with God. ก็เริ่มต้นด้วยที่พระเจ้า Now we can maybe ask the question. ก็ตอนนี้เราเองอาจจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจ If we look around us, is everything or does it seem as if everything is under God's control? เมื่อเรามองไปสิ่งรอบๆตัวเราแล้วเราถามว่าสิ่งเหล่านี้อยู่ภายใต้การครอบครองของพระเจ้าหรือเปล่า I mean, you can go to certain parts of the city, to Siloam, for example, and you can wonder, is this really under God's control? Pardon? I say you can go to certain parts of the city. Sentence? To parts, like to go to Siloam, for example. Okay, I see. Sorry. Can you speak closer to the microphone? So you can, for example, go to Siloam and then wonder when you're there, especially at night.Is everything under God's control? โอเคเมื่อเราไปที่ถนนที่สีลมเราอาจจะมีคำถามว่าสิ่งต่างๆที่เราเจอที่นั่นเนี่ยอยู่ภายใต้การครอบครองของพระเจ้าหรือเปล่า And as far as I know, even down here in the Sok in these areas, there's pretty not nice places. ก็เช่นเดียวกันสำหรับบริเวณสุขุมวิทเองสิ่งเหล่านี้ก็ดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่าที่จะพิสมัยสักเท่าไหร่
or go to a bit further out the city to Pattaya and see what's happening there at Walking Street. ก็เมื่อถ้าเราไปที่พัทยาแล้วก็ไปเดินในถนนที่นั่นเราก็จะเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ค่อยจะน่าชื่นใจสักเท่าไหร่เป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น So when you read the first two verses you can wonder what is David speaking about here? ก็เมื่อเราอ่านถึงข้อ1ข้อ2ของพระธรรมสดุดีบทนี้เราก็จะมีคำถามว่านี่มันอะไรกัน How can everything be under God's control? แล้วทุกสิ่งเหล่านี้จะอยู่ภายใต้การครอบครองของพระเจ้าได้ยังไง I mean, weren't there places like that in Jerusalem? แล้วสิ่งเหล่านี้เป็นเกิดขึ้นในเยรูซาเล็มเหรอ To us, yes, it seems everything is not under God's control. สำหรับเราเองเราก็เห็นว่าทุกๆอย่างมันดูเหมือนว่าไม่ได้อยู่ภายใต้การครอบครองของพระเจ้า But because things doesn't seem under God's control, even those places are still under God's control. แม้ว่าหลายสิ่งดูเหมือนว่าไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของพระเจ้าแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของพระองค์ Shalom might be bad, but it can be worse. สีลมนั้นอาจจะดูว่าไม่ดีแต่ว่ามันอาจจะเลวร้ายไปมากกว่านี้ก็ได้ Although I think some of us might not think it's possible, but still it is possible. แต่บางคนอาจจะคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้แต่จริงๆมันเป็นไปได้ Like this is a city where we live. เพราะว่านี่เป็นเมืองที่เราอาศัยอยู่ And the good news, first of all, for us today, even this is under God's control. นั่นเป็นข่าวดีว่าสิ่งเหล่านี้นั้นอยู่ภายใต้การครอบครองของพระเจ้า So God is even the creator of what is happening. Well, it's understandably not the one that's responsible for the sin, but God is in control of what is happening there in Shalom. Can you say it again, please? So God is in control even of what is happening in Shalom. พระเจ้านั้นทรงครอบครองและควบคุมอยู่สำหรับทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่สีลม When we read in Romans 1 verse 19 to 20, can you just read Romans 1 19 20? เมื่อเราอ่านในพระธรรมโรมบทที่1ข้อที่19แล้วข้อที่20กล่าวไว้ว่าเพราะว่าการที่รู้จักพระเจ้าได้ก็แจ้งอยู่กับพวกเขาเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงสำแดงแก่เขาแล้วตั้งแต่เริ่มสร้างโลกมานั้นสภาพของพระเจ้าซึ่งตามนุษย์มองไม่เห็นคือฤทธานุภาพอันถาวรและเทวสภาพของพระองค์ก็ได้ปรากฏชัดในสรรพสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างฉะนั้นพวกเขาจึงไม่มีข้อแก้ตัวเลย Here Paul is writing and saying that God, He is the creator and every อาจารย์เปาโลได้เขียนพระธรรมตอนนี้แล้วบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้าง and that everybody can know Him. แล้วก็สำหรับทุกๆคนนั้นสามารถรู้จักพระองค์ได้ Everybody, the people, our neighbors, everybody. ทุกๆคนรู้จักพระองค์ได้ Doesn't matter where a person live on this planet. ไม่ว่าคนนั้นจะอาศัยอยู่ส่วนไหนของโลกก็ตาม Everyone can know God. ทุกๆคนสามารถรู้จักพระเจ้าได้ Because through creation He shows Himself. เพราะว่าผ่านการทรงสร้างของพระองค์นั้นพระองค์ทรงสำแดงพระองค์ให้โลกนี้ได้เห็น He shows that He is. พระองค์ทรงแสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ใด I know some people want to say that everything just blow up and then everything is. บางคนก็อาจจะว่าไม่เห็นด้วยเพราะว่าเขารู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นสามารถเกิดขึ้นได้เอง But still, without nothing doesn't come. So God is. Through creation He shows that He is. ก็ผ่านทางสิ่งทรงสร้างนั้นพระเจ้าทรงสำแดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ใดทรงเป็นใคร And in Romans we see that because everybody knows it. แต่ผ่านพระธรรมโรมพระองค์ทรงแสดงให้เห็นว่าพระองค์เป็นใคร But still they don't live according to God's law. แต่ว่าพวกเขาคนที่อยู่นั้นเขาไม่ได้ดำเนินชีวิตตามบทบัญญัติของพระเจ้า They don't have an excuse. แล้วพวกเขาเองนั้นไม่มีคำแก้ตัวใดๆ So even the people in Siloam or which other areas in Pattaya and Walking Street, they have no excuse. ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ที่สีลมอยู่ที่พัทยาคนเหล่านั้นเองเขาก็ไม่มีคำแก้ตัว Because God is the creator. เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้าง And everything is His. แล้วก็ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนั้นเป็นของพระองค์ Even if it doesn't look like it. แม้ว่ามันจะดูเหมือนว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น So now that we know
that we have the foundation for the psalm that God is creator. หลังจากที่เราเห็นแล้วว่าพื้นฐานรากฐานของพระธรรมสดุดีนี้ก็คือพระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้าง David is moving forward to show who can come into the presence of God. และจากนั้นเราจะเห็นว่าแล้วใครเหล่าผู้ที่จะสามารถมายืนต่อเบื้องพระพักของพระเจ้าได้ Can anybody just come in and be in God's presence? คือเป็นไปได้ไหมว่าที่ใครก็ได้ที่จะสามารถเข้ามาอยู่ตรงหน้าพระเจ้าได้ Okay, read verse 3 to 6 please. โอเคข้อ3แล้วก็ข้อ6นะคะถึงข้อ6บอกว่าผู้ใดจะขึ้นไปบนภูเขาของพระยาเวห์และผู้ใดจะยืนอยู่ในสถานนมัสการของพระองค์คือผู้ที่มีมือสะอาดและใจบริสุทธิ์ผู้ที่ไม่ได้มีจิตใจยกย่องสิ่งเท็จและไม่ได้สาบานอย่างหลอกลวงเขาจะรับพระพรจากพระยาเวห์และรับความยุติธรรมจากพระเจ้าแห่งความรอดของเขาอย่างนี้แหละเป็นพวกที่เสาะหาพระองค์พวกที่แสวงหาหน้าของท่านนะยาโคบเอ๋ยเสลา One of the things David mentioned here is only one with clean hands can come into the presence of God. ในสิ่งที่พระธรรมตอนนี้ได้พูดถึงก็บอกมีคนคุณสมบัติเท่านั้นที่จะสามารถยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าได้ Did David have clean hands? Did David have clean hands? Pardon? David, did he have clean hands? เดวิดเขาเป็นคนที่มือสะอาดจริงหรือเปล่าคะ Or put otherwise, was he sinless? หรือเขาเป็นคนที่ปราศจากบาปหรือเปล่า Like we saw last week during the sermon that David, he was he was a sinner. ก็เมื่อที่คนที่นี่ก็รู้ว่าเดวิดเองเขาก็เป็นคนบาป He for sure wasn't one, when he writes this, he knew all the sin in his own heart. เพราะว่าแม้ว่าเดวิดเขาจะเขียนพระธรรมตอนนี้แต่ตัวเขาเองลึกๆในใจแล้วเขาก็รู้ว่าเขามีความผิดบาปในใจ So is he saying here that because he is a sinner, even he can't come in God's presence? ที่เขาเขียนแบบนี้เพราะว่าเขาไม่มีบาปหรือเปล่าหรือแม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่สามารถที่จะมายืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าหรือเปล่า Is it possible for anyone to come into God's presence? เป็นไปได้ไหมที่ว่าใครสักคนที่จะมายืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า We know the story about the Exodus of how the Hebrews went from Egypt into the promised land. เรารู้เรื่องราวของชนชาติอิสราเอลที่เขาออกมาจากอียิปต์แล้วก็จะเข้าไปสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญา Some people say up to 2 million people left Egypt to go to the promised land. เรารู้ว่าหลายคนออกจากอียิปต์เพื่อจะมุ่งหน้าไปสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญา And how many of those people entered? แต่ว่ามีกี่คนในพวกเขาที่สามารถเข้าไปในแผ่นดินแห่งพันธสัญญาได้ We read in Deuteronomy chapter 1 verse 34 to 39. ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่1ข้อที่34ถึง39พระยาเวห์ได้ทรงสดับเสียงพูดของพวกท่านจึงกลิ้วและทรงปฏิญาณว่าจะไม่มีสักคนเดียวในชนชาติที่ชั่วนี้จะได้เห็นแผ่นดินดีนั้นที่เราปฏิญาณว่าจะให้แก่บรรพบุรุษของเจ้านอกจากคาเลบบุตรเยฟุเนเขาจะเห็นแผ่นดินนั้นและเราจะให้แผ่นดินที่เขาเหยียบนั้นแก่เขาและแก่ลูกหลานของเขาเพราะเขาได้ติดตามพระยาเวห์อย่างสุดใจเพราะพวกท่านพระยาเวห์จึงทรงพระพิโรธเราด้วยตรัสว่าเจ้าจะไม่ได้เข้าไปในที่นั้นด้วยเหมือนกันโยชูวาบุตรนูนผู้ยืนอยู่ตรงหน้าเจ้าจะได้เข้าไปจงสนับสนุนเขาเพราะเขาจะพาคนอิสราเอลไปครอบครองแผ่นดินนั้นยิ่งกว่านั้น บรรดาลูกน้อยของพวกเจ้าที่เจ้าว่าจะถูกปล้นเอาไปนั้นและเด็กๆของเจ้าที่วันนี้ยังไม่รู้ผิดและชอบจะได้เข้าไปที่นั่นเราจะให้แผ่นดินนั้นแก่พวกเขาและพวกเขาจะยึดครองที่นั่นSo of all the millions of people who left, only 2 entered the promised land. มีหลายคนที่ออกจากอียิปต์แต่ว่ามีแค่2คนเท่านั้นที่ได้เข้าไปในแผ่นดินแห่งพันธสัญญา It was very difficult, basically impossible for people to enter the promised land. ก็มันเป็นอะไรที่ยากมากแล้วก็เป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเข้าไปในแผ่นดินแห่งพันธสัญญาNot even Moses could enter the promised land. แม้แต่โมเสสเองก็ไม่สามารถเข้าไปในแผ่นดินนั้น
So when David writes about only those with clean hands can come into God's presence, เมื่อเดวิดได้เขียนพระธรรมสดุดีบอกว่าผู้ที่มือสะอาดและใจบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปในแผ่นดินของพระเจ้า we can see Moses couldn't enter, David couldn't enter. เราเห็นว่าโมเสสไม่สามารถเข้าไปได้เดวิดเองไม่สามารถเข้าไปได้ But then we say we live in the New Testament. We have the Spirit now. แต่ว่าเมื่อเราอยู่ในสมัยของพระคัมภีร์ใหม่ We are not like David and Moses. เราเองนั้นไม่ได้เป็นเหมือนโมเสสเราไม่ได้เป็นเหมือนเดวิด I mean, I know some Christians actually do believe it, that they are better. แต่ว่ามีคริสเตียนบางคนอาจจะเชื่อว่าตัวเขาอาจจะดีกว่า Because we have, as in the New Testament, the Holy Spirit within us. Pardon? We have the Holy Spirit in us. แต่ว่าเมื่อเราอยู่ในสมัยของพระคัมภีร์ใหม่เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทรงสถิตอยู่ในเรา Now can read Romans chapter 7 verse 13 to 25. พระธรรมโรมบทที่7ข้อที่13ถึงข้อที่25ถ้าเช่นนั้นสิ่งที่ดีกับทำให้ข้าพเจ้าต้องตายหรือเปล่าเลยบาปต่างหากคือบาปซึ่งอาศัยสิ่งที่ดีนั้นทำให้ข้าพเจ้าตายเพื่อจะให้ปรากฏว่าบาปนั้นเป็นบาปจริงและโดยอาศัยพระบัญญัตินั้นบาปก็ปรากฏว่าชั่วร้ายยิ่งนักเรารู้ว่าธรรมบัญญัตินั้นเป็นเรื่องฝ่ายจิตวิญญาณแต่ว่าข้าพเจ้าเป็นเนื้อหนังถูกขายเป็นทาสให้อยู่ใต้บาปข้าพเจ้าไม่เข้าใจการกระทำของข้าพเจ้าเองเพราะว่าข้าพเจ้าได้ไม่ทำสิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะทำแต่กลับทำสิ่งที่ข้าพเจ้าเกลียดชังนั้นถ้าข้าพเจ้าทำสิ่งที่ไม่ปรารถนาจะทำขณะที่ยอมรับว่าธรรมบัญญัตินั้นดีข้าพเจ้าจึงไม่ใช่ผู้ทำแต่ว่าบาปซึ่งอยู่ในตัวข้าพเจ้านั้นเองเป็นผู้ทำด้วยว่าในตัวข้าพเจ้าคือในเนื้อหนังของข้าพเจ้าไม่มีความดีใดอยู่เลยเพราะว่าเจตนาดีข้าพเจ้าก็มีอยู่แต่การดีนั้นไม่สามารถทำได้เลยคือว่าการดีนั้นซึ่งข้าพเจ้าปรารถนาทำก็ไม่ได้ทำแต่การชั่วซึ่งข้าพเจ้าไม่ปรารถนาทำก็ยังทำอยู่ถ้าแม้ข้าพเจ้ายังทำสิ่งนั้นถ้าแม้ข้าพเจ้ายังทำสิ่งซึ่งไม่ปรารถนาจะทำก็ไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเป็นผู้ทำแต่บาปซึ่งอยู่ในตัวข้าพเจ้านั้นเองเป็นผู้ทำดังนั้นข้าพเจ้าจึงพบว่ามีกฎธรรมดาอย่างหนึ่งคือเมื่อไรที่ข้าพเจ้าตั้งใจจะทำความดีก็มักจะเลือกทำชั่วซึ่งอยู่ใกล้ตัวเพราะว่าส่วนลึกในใจของพระเจ้าข้าพเจ้านั้นก็ชื่นชมในธรรมบัญญัติของพระเจ้าแต่ข้าพเจ้าเห็นมีกฎอีกอย่างหนึ่งอยู่ในอวัยวะของข้าพเจ้าซึ่งต่อสู้กับกฎแห่งจิตใจของข้าพเจ้าและชักนำให้อยู่ใต้บังคับกฎแห่งบาปซึ่งอยู่ในอวัยวะของข้าพเจ้าโอ้ยข้าพเจ้าเป็นคนน่าสมเพชอะไรเช่นนี้ใครจะช่วยให้พ้นจากร่างกายแห่งความตายนี้ขอบพระคุณพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราฉะนั้นทั้งด้านจิตใจของข้าพเจ้ารับใช้ธรรมบัญญัติของพระเจ้าแต่ทางฝ่ายเนื้อหนังข้าพเจ้ารับใช้กฎแห่งบาป Paul is saying here that what he wants to do he doesn't do. He only do the bad. อาจารย์เปาโลเขียนที่นี่ว่าสิ่งที่ท่านต้องการจะทำนั้นพระเจ้าท่านไม่ได้ทำ I know some people explain it that Paul is speaking of his life before being a Christian. แต่บางคนก็บอกว่าอาจารย์เปาโลนั้นกำลังพูดถึงชีวิตของท่านก่อนที่จะมาเป็นคริสเตียน Like they say before he was a Christian, yes, he was a sinner. ก็บอกว่าก่อนที่ท่านจะมาเป็นคริสเตียนนั้นแน่นอนท่านเป็นคนบาป But now Paul is converted and is a Christian. He doesn't do this anymore. แล้วบอกว่าเมื่ออาจารย์เปาโลมาเป็นคริสเตียนกลับใจใหม่แล้วท่านหยุดทำสิ่งเหล่านั้นไม่ทำอีกต่อไปแล้ว To those people I would just ask, look at your own lives. แต่ว่าผมอยากจะถามว่าให้เรามองดูที่ชีวิตของตัวเราเองในเวลานี้ Don't you sin anymore now that you are a Christian? ตอนนี้เราทำบาปอยู่หรือเปล่าในขณะที่เราเป็นคริสเตียน Do you always just do the right thing now? หรือว่าเรานั้นทำแต่สิ่งที่ถูกต้องตลอดเวลาณปัจจุบันนี้ So are you worthy to come into God's presence? เราเองนั้นมีคุณค่าที่จะเข้ามายืนอยู่เฉพาะพระพักของพระเจ้าหรือเปล่า Even as a Christian, are you worthy? และแม้แต่ว่าในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเรานั้นมีคุณค่ามีคุณสมบัติหรือเปล่า We still find this law in ourselves. Pardon? We still find this in ourselves that
what we want, we don't. เราแต่ละคนนั้นยังคงต่อสู้อยู่ภายในตัวเรา We still fight with sin every day. เราแต่ละคนนั้นยังต่อสู้กับความบาปนั้นทุกๆวัน So can't we then enter God's presence? Pardon? Can't we enter God's presence? เรานั้นสามารถที่จะมาอยู่ต่อเบื้องพระพักของพระเจ้าได้หรือเปล่า Because we see. เพราะว่าเราบาป We sang and we read verses about it this afternoon. Pardon? We sang songs and we read verses about how we are still sinners. ก็เมื่อเราร้องเพลงเมื่อเราอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าเราเองนั้นก็ยังคงเป็นคนบาปอยู่ So what is then the point of Psalm 24? แล้วสิ่งที่สดุดีบทที่24พูดถึงนี้มันคืออะไรคือ I mean, why did David write it in such a way that none can enter? ทำไมเดวิดถึงเขียนสดุดีบทนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีใครเองที่จะสามารถไปอยู่ต่อหน้าพระพักของพระเจ้าได้ If we see in the Old Testament only 2 people enter the promised land. แต่เมื่อเราดูในพระคัมภีร์เดิมเราเห็นว่ามีแค่2 คนเท่านั้นที่สามารถเข้าไปในแผ่นดินแห่งพันธสัญญาได้ And we see in the New Testament that even Paul says, I sin, we all sin. แล้วแม้แต่ในพระคัมภีร์ใหม่อาจารย์เปาโลเองก็บอกว่าข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้าทำบาปอยู่ So who of us then can enter into God's kingdom, into His presence? แล้วเราทุกคนที่นี่แล้วใครเลยจะสามารถเข้าไปในอาณาจักรของพระเจ้าได้ And even Paul is like, who will save me from this sin? แล้วแม้แต่อาจารย์เปาโลก็บอกใครเลยที่จะช่วยข้าพเจ้าให้จากความบาปนี้ได้ The King of Glory, He can. แต่ว่ากษัตริย์ผู้ทรงพระสิรินั้นพระองค์สามารถที่จะช่วยได้ Only Christ can. มีแต่พระคริสต์เท่านั้นที่สามารถช่วยได้ And this is the third part of Psalm 24. นี่คือเป็นส่วนที่3ของสดุดีบทที่24 Read verse 7 to 10, please. ในข้อที่7ถึงข้อที่10ประตูเมืองเอ๋ยจงยกหัวของเจ้าขึ้นบานประตูนิรันดร์เอ๋ยจงยกขึ้นเถิดเพื่อกษัตริย์ผู้ทรงพระสิริจะได้เสด็จเข้ามากษัตริย์ผู้ทรงพระสิรินั้นคือผู้ใดคือพระยาเวห์ผู้ทรงเข้มแข็งและทรงอานุภาพพระยาเวห์ผู้ทรงอานุภาพในสงครามประตูเมืองเอ๋ยจงยกหัวของเจ้าขึ้นบานประตูนิรันดร์เอ๋ยจงยกขึ้นเถิดเพื่อกษัตริย์ผู้ทรงพระสิริจะได้เสด็จเข้ามากษัตริย์ผู้ทรงพระสิรินั้นคือผู้ใดคือพระยาเวห์จอมทัพพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ทรงพระสิริเสลา And this is the good news is that we can enter not because of who we are. อันนี้เป็นข่าวดีที่บอกว่าเราสามารถที่จะเข้าไปยังอาณาจักรของพระเจ้าได้แต่ไม่ใช่เพราะว่า But because He is the King of Glory. แต่ว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ทรงพระสิริ He is the one that allows us to enter. แต่ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ที่อนุญาตให้เรานั้นเข้าไปอยู่ต่อเบื้องพระพักของพระองค์ได้ Because of His death on the cross. เพราะว่าพระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน We basically read in Hebrews chapter 1 verse 8 to 12 sort of a retelling of this psalm. ก็ในพระธรรมฮีบรูบทที่1ข้อที่8ถึงข้อที่12นั้นเป็นการเขียนพระธรรมสดุดีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง You read? Yes, 1:8 to 12. ฮีบรูบทที่1ข้อที่8ถึงข้อที่12แต่ส่วนพระบุตรนั้นพระองค์ตรัสว่าข้าแต่พระเจ้าพระที่นั่งของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจพระคาถาแห่งอาณาจักรของพระองค์ก็เป็นพระคาถาที่เที่ยงธรรมพระองค์ทรงรักความชอบธรรมและทรงเกลียดความอธรรมเพราะเหตุนี้พระเจ้าซึ่งเป็นพระเจ้าของพระองค์ทรงเจิมพระองค์ไว้ด้วยน้ำมันแห่งความยินดีเหนือบรรดาพระสหายของพระองค์และข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าในปฐมกาลพระองค์ทรงสร้างแผ่นดินโลกและฟ้าสวรรค์เป็นผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์สิ่งเหล่านี้จะพินาศแต่พระองค์ทรงดำรงอยู่ทุกสิ่งจะเก่าไปเหมือนเครื่องนุ่งห่มพระองค์จะทรงม้วนสิ่งเหล่านี้เหมือนม้วนผ้าคลุมและสิ่งเหล่านั้นจะถูกเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่พระองค์เองยังทรงเหมือนเดิมและปีเดือนของพระองค์จะไม่มีวันสิ้นสุด These verses are basically the same as Psalm 24. ก็ในพระธรรมตอนนี้ก็เป็นสิ่งเดียวกันกับพระธรรมสดุดีบทที่24 It speaks of Christ as the creator. ก็พูดถึงพระเจ้าในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้าง It speaks of His love for righteousness. ก็พูดถึงว่าที่พระองค์ทรงรักความชอบธรรม
and it speaks of him on the throne. เราพูดpardon On the throne, that he is the เราพูด king. ถึงว่าพระองค์ทรงประทับอยู่บนพระที่นั่งของพระองค์ทรงครอบครองอยู่ So we can see that this is speaking here of the King of Glory, like in Psalm 24 as well. ก็ในที่นี้เราเห็นถึงว่าได้พูดถึงกษัตริย์ผู้ทรงพระสิริเหมือนกันกับในสดุดีบทที่ 24 But now it's important for us to understand as well, how does this king look like? ก็สิ่งนี้ที่สำคัญมากเลยที่เราจะคิดว่าแล้วกษัตริย์องค์นี้ทรงมีพระลักษณะยังไง How does this kingdom look like? แล้วก็อาณาจักรนี้มีลักษณะอย่างไรมีหน้าตาเป็นแบบไหน And this we can see in Philippians chapter 2 verse 1 to 11. สิ่งนี้เราได้เห็นนะคะในพระธรรมฟิลิปปีบทที่2ข้อ1ถึงข้อที่11กล่าวไว้ว่าเพราะฉะนั้นในเมื่อมีความชูใจในความสัมพันธ์กับพระคริสต์มีการปลอบโยนจากความรักมีการสามัคคีธรรมกันจากพระวิญญาณและมีความเห็นใจกันและความเมตตากรุณาก็ขอให้ท่านทั้งหลายทำให้ความยินดีของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมด้วยการมีความคิดอย่างเดียวกันมีความรักอย่างเดียวกันมีจิตใจและความคิดเป็นหนึ่งเดียวกันอย่าทำสิ่งใดด้วยการชิงดีหรือถือดีแต่จนถือว่าคนอื่นดีกว่าตัวด้วยใจถ่อมอย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนเองแต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆด้วยจงมีจิตใจเช่นนี้ในพวกท่านเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพเป็นพระเจ้าไม่ทรงถือว่าความทัดเทียมกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่จะต้องยึดถือไว้แต่ทรงสละพระองค์เองและทรงรับสภาพทาสทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์และทรงปรากฏอยู่ในสภาพมนุษย์พระองค์ทรงถ่อมตัวลงทรงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณากระทั่งมรณาบนกางเขนฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงยกพระองค์ขึ้นสูงสุดและประทานพระนามเหนือนามทั้งหมดแก่พระองค์เพื่อที่ว่าเพราะพระนามของพระเยซูนั้นทุกชีวิตในสวรรค์บนแผ่นดินโลกและใต้พื้นแผ่นดินโลกจะคุกเข่าลงกราบพระองค์และเพื่อที่ทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าพระบิดา It's not what we would expect. สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรานั้นไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็น Everything is His. He is the Creator. Pardon? Everything is God's. ทุกสิ่งนั้นเป็นของพระเจ้า Everything is Christ. He is the Creator. ทุกสิ่งนั้นเป็นของพระคริสต์เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้สร้าง This is what the first two verses in Psalm 24 shows us. นี่เป็น2ข้อแรกที่เราได้เห็นในพระธรรมสดุดีบทที่24 Only those unblemished, sinless can come in front of God. มีเพียงผู้ที่ไม่มีความผิดบาปเท่านั้นที่จะสามารถอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าได้ The second part of Psalm 24. Pardon? That's the second part of Psalm 24. นั่นเป็นส่วนที่2ของพระธรรมสดุดีบทที่24 So now when he speaks of the King of Glory, you would think, or we would think that, okay, he is the Creator, only those who can come before him. There must be something huge here. ก็แล้วเมื่อเราพูดถึงพระเจ้าผู้ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ทรงพระสิริเราบอกว่าพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างไม่มีใครที่จะสามารถอยู่ต่อหน้าพระองค์ได้แล้วตอนนี้เราก็บอกว่าเนี่ยสิ่งนี้มันจะต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก When we speak of the King, เมื่อเราพูดถึงกษัตริย์ we see somebody who is above everybody. เมื่อเราเห็นว่าเป็นบุคคลที่อยู่เหนือทุกๆคน You bow to the King. You do everything for the King. เราคุกเข่าต่อพระราชาต่อกษัตริย์แล้วเราทำทุกสิ่งเพื่อกษัตริย์ But this King is different. แต่ว่ากษัตริย์องค์นี้แตกต่างออกไป He serves. พระองค์ทรงเป็นผู้รับใช้ He served by dying. พระองค์ทรงรับใช้โดยการสิ้นพระชน And therefore, we can enter into His kingdom. ดังนั้นเราจึงสามารถที่จะเข้าไปในอาณาจักรของพระองค์ได้ Because His kingdom is different. เพราะว่าอาณาจักรของพระองค์นั้นเป็นอาณาจักรที่แตกต่างจากอาณาจักรของโลกนี้ So what does it all mean for us? แล้วสิ่งเหล่านี้มีความหมายสำหรับเรายังไง Is there any good news here for us in the psalm? ที่นี่ในสรุปดีตอนนี้มีข่าวดีสำหรับเราหรือเปล่า
Or is it just you feel, well, I'm a sinner, so I can't enter, I can't be in front of this king? หรือว่าเราแค่บอกว่าเราเป็นคนบาปเราไม่สามารถที่จะเข้าไปหากษัตริย์องค์นี้ได้ Or maybe we see what David is trying to tell us here. หรือบางทีเราอาจจะแค่เห็นสิ่งที่พระธรรมสดุดีบทนี้พยายามที่จะบอกเรา That God is the creator. ได้บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้าง That everything is His. แล้วทุกสิ่งนั้นเป็นของพระองค์ That He is the king. และพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ And therefore He is the one that makes it possible for us to enter. และพระองค์เองเป็นผู้ที่ทำให้เรานั้นสามารถที่จะเข้าไปในอาณาจักรของพระองค์ได้ So when it seems as if the whole city out there is not under God's control, เมื่อเราเห็นว่าเมืองที่เราอยู่นี้ดูเหมือนว่าไม่ได้อยู่ภายใต้การปกครองหรือว่าควบคุมของพระเจ้า we can take courage. เราเองอาจจะCourage. We เราเอง can. นั้นจะได้รับการหนุนใจเหมือนหนูจะแปลไปผิดทางยังไงไม่รู้ Because He is the creator and He is in control what is happening there. แม้ว่าเราเห็นสิ่งเหล่านั้นข้างนอกเรารู้ว่าพระเจ้าทรงครอบปกครองอยู่ทำให้เราได้รับการหนุนใจว่าพระองค์ทรงควบคุมอยู่โอเคมาถูกทางแล้ว And more important, He is in control of what is happening here. แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นพระเจ้าทรงเป็นผู้ควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเรา Why? Because He is the creator. เพราะอะไรเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระผู้สร้าง And He is the king. และพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ It's all under His control. ทุกๆอย่างนั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของพระองค์ So it's wonderful news for us to take the gospel to those out there. นั่นจึงเป็นสิ่งที่ดีมากที่เรานั้นจะนำพระกิตติคุณของพระเจ้าไปถึงคนเหล่านั้นที่อยู่ที่นั่น Because we know He is the king. เพราะว่าเรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ And it's possible for us to live a life in front of Him, to come to Him. แล้วก็ทำให้เรานั้นสามารถที่จะดำเนินชีวิตแล้วก็สามารถที่จะอยู่ต่อเบื้องพระพักของพระองค์ได้ Because He is the king. เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ He is the king of glory. พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ทรงพระสิริ In that way, David could come before God. นั่นจึงทำให้เรานั้นสามารถที่จะอยู่ต่อเบื้องพระพักของพระเจ้าได้ Because he knew the answer wasn't in himself. แล้วก็กษัตริย์ดาวิดเขารู้ว่าคำตอบสำหรับทุกสิ่งนั้นไม่ได้มาจากตัวเขา But in God. แต่ว่ามาจากพระเจ้า In the King of glory. ก็พระเจ้าผู้ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ทรงพระสิริ And therefore, thousands of years later, we can come. ดังนั้นหลายพันปีต่อมาเราทุกคนจึงสามารถที่จะไปอยู่ต่อเบื้องพระพักของพระเจ้าได้ In front of God. อยู่ต่อเบื้องพระพักของพระเจ้า Even though we don't deserve it. แม้ว่าเราเองนั้นไม่สมควร But because we know He is the King of glory. เพราะว่าเรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ทรงพระสิริ So praise God for the King of glory. ให้เราสรรเสริญพระเจ้าสำหรับกษัตริย์ผู้ทรงพระสิริ Who makes it possible to come into His presence. แล้วก็พระองค์ผู้ทรงช่วยให้เรานั้นสามารถที่จะไปอยู่ต่อเบื้องพระพักของพระองค์ได้ To be with Him. ที่จะอยู่กับพระองค์ To worship Him. ที่จะนมัสการพระองค์ Amen. Amen